ตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่เคยลองทำอันนี้เป็นครั้งแรกค่ะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตัวสีของIZEMIอะค่ะแบบไม่มีกลิ่นเลยค่ะเลอะมือก็คือแบบไม่ได้รู้สึกระคายเคืองเลยค่ะอย่างมาสเตอร์ที่มาสเตอร์สอนค่ะเขาก็จะมีแจ้งเรื่องรอบ RPM นะคะก็ทำให้เราแบบรู้มากขึ้นสนุกดีค่ะแล้วก็ได้ความรู้ได้วิชาการด้วยแล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยค่ะทับใจได้เทคนิคเยอะเลยก็คือมารับความรู้ใหม่ก็คือได้เยอะมากอะไรที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนจริงๆมันก็ยากแต่เราก็ได้รู้ไปแล้วว่ามันควรจะทำยังไงอะไรแบบอยากให้จัดขึ้นอีกนะคะได้ของสัมมนาคุณเยอะมากเป็นกิจกรรมที่โอเคมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ IZEMI เป็นครั้งแรกเลยสำหรับหนูนะคะท็อปเงามากแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากอยากให้จัดบ่อยๆค่ะ